ฟ้ารออยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวพ่อไปเอาImpressionalเต็มไปหมดเลยมองไปตรงไหนก็น้ำดูสิคะเนี่ยสงสัยเราติดเกาะลูกไม่นะคะคุณพ่อแล้วเราจะกลับบ้านยังไงเนี่ยตั้งสติเอาไว้ลูกเอาอย่างนี้แล้วกันเราลองไปสำรวจรอบๆเกาะนี้ว่ามีอะไรพอจะใช้ได้บ้างนะโอเคไหมโอเคงั้นเราไปเลยอุ้ยพ่อเจอขวดด้วยลูกเดี๋ยวจะเอาไปใช้อะไรได้นะลูกนะเก็บไว้ก่อนนะเก็บไว้โอเคค่ะคุณพ่อไปหาต่อจะมีอะไรใช้ได้อีกเนาะเฮ้ยคุณพ่ออะไรอ่ะอะไรอ่ะโอ้ยเจอมีดดีเลยลูกใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างเลยเนี่ยมีดเนี่ยแล้วก็มีไม้ด้วยนะคะคุณพ่อเอาไม้ไปด้วยนะลูกนะเดี๋ยวทำที่พักโอเคไหมโอเคค่ะเผื่อเราเจอแบบใบไม้ได้ก็มาทำที่พักอะไรอย่างเงี้ยอะไรขาวลูกอะไรแว่นกันอะไรนะแว่นโจรสลัดแว่นโจรสลัดแว่นโจรสลัดเอาไปทำอะไรได้บ้างเนี่ยเอาเป็นส่องอะไรนะแผนที่สมบัติเอาไปหาสมบัติได้ลูกใช่ค่ะคุณพ่อแล้วไปหาต่อจ้ะค่ะเหมือนมีคนเอามาวางให้เราเลยนะคะคุณพ่อขอกระบาดนั่นแหละดีเลยจะได้ไม่ต้องเสียเวลาหาเยอะไม่ต้องเหนื่อยนะลูกนะใช่ค่ะคุณพ่อไปหาต่อเอ้ยหนูเหยียบอะไรเนี่ยกล่องกระดาษกล่องกระดาษแต่กล่องกระดาษมันกินไม่ได้นะคะคุณพ่อเนี่ยเก็บไปก่อนแล้วกันลูกเผื่อใช้อะไรได้นะเผื่อเอาไปใช้อะไรได้เนาะเก็บไปก่อนแต่มันกินไม่ได้นะคะมันจะไปทำอะไรเนี่ยช่วยพ่อถืออันเร็วมันจะไปทำอะไรคะคุณพ่อยังไม่รู้เดี๋ยวเก็บไปก่อนเก็บเอาไปกองกันเดี๋ยวค่อยคิดว่าเราจะไปทำอะไรได้บ้างค่ะคุณพ่อค่ะอากาศร้อนจังเลยค่ะงั้นเราไปสร้างที่พักกันลูกค่ะคุณพ่อเอาตรงไหนดีนะอิงฟ้าพ่อทำที่พักของเราเสร็จแล้วนี่ไงสวยไหมสวยค่ะว่าจะว่ามีบ้านแมวบ้านคนนะคะคุณพ่อบ้านแมวมั้งมันพอดีสำหรับแมวเข้าเลยนะคะเนี่ยนอนเด้อลูกใกล้จะมืดแล้วว่าแต่ว่าลูกจะเลือกหลังไหนหลังนี้ค่ะคุณพ่อหลังนี้เหรอค่ะโอ้โหเลือกหลังใหญ่เลยเลือกหลังใหญ่ทำไมครับแก้แล้วฝั่งสบายค่ะคุณพ่อโอ้โหงั้นพ่อเข้าหลังเล็กละกันค่ะครับพี่สวัสดิ์บ๊ายบายนะคะป้าช่วยด้วยปูดพ่อติดบ้านพี่ป้าช่วยด้วยปูดพ่อติดบ้านบ้านฟังเลยแล้วพ่อจะนอนตรงไหนเนี่ยงั้นพ่อก่อนนอนกับลูกแล้วกันนะค่ะ
หลับไม่รู้เรื่องเลยใส่เราจะเพลียนะ ใช่ค่ะ เออพ่อก็หิวงั้นเราไปหาอะไรกินกันเถอะลูกไป ค่ะโอ้ยเฮ้ยคุณพ่อมีต้นมะพร้าวอยู่ตรงนั้นแสดงว่ามันต้องมีลูกมะพร้าวแน่ๆเลย จริงด้วยงั้นเราไปดูกัน ค่ะเฮ้ยคุณพ่อค่ะมีลูกมะพร้าวหล่นอยู่ตรงนี้2 ลูกเราเก็บกันเถอะค่ะ ได้เลย อุ้ยลูกนี้มีน้ำนะคะคุณพ่อหนักมากเลยอ่ะ ว่ายของพ่อไม่มีทิ้งหน้าเนี้ย เฮ้ยคุณพ่อมีหลุมบนต้นนี้ค่ะนั่นน่ะ อีกลูกเดี๋ยวพ่อปีนเอานะ ค่ะ อิงฟ้า เฮ้ย อิงฟ้าคอยรับนะ ค่ะแล้วมะพร้าวใช่ไหมคะคุณพ่อ ไม่ใช่รับพ่อนี่แหละพ่อจะตกแล้วโอ้ยบอกให้รับพ่อทำไมไม่รับพ่อลูก พ่อเป็นอะไรไหมคะเนี่ย เจ็บนิดหน่อยลูกเดี๋ยวปีนต่อนะอิงฟ้าเรารอดแล้วเราได้มะพร้าวมา2 ลูก ใช่ค่ะคุณพ่อพ่อฉาดเลยค่ะหนูจะแย่อยู่แล้ว ได้จ้าเดี๋ยวพ่อจะเจาะให้นะ ค่ะ อิงฟ้าอยู่ห่างๆมีดหน่อยนะ ค่ะ มันอันตรายลูก ค่ะ พ่อเจาะนะ ป้าเอ้า อิงฟ้ากินอะไรลูก ค่ะ หิวไม่ใช่เหรอลูก ใช่ค่ะคุณพ่อคะหนูเห็นอะไรก็ไม่รู้อะลอยอยู่กลางทะเลค่ะลอยตุ๊บต่ำตุ๊บต่ำอยู่กลางทะเลที่สีขาวอะค่ะ จริงด้วยงั้นเราไปดูกันเถอะลูก ค่ะคุณพ่อคุณพ่อคะนั่นไงรีบๆเลยมันจะลอยไปแล้ว อิงฟ้ารออยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวพ่อไปเอาก่อนนะ ได้มาแล้วอิงฟ้า คุณพ่อคะเรามาเปิดดูกันเถอะว่าข้างในมีอะไรกันบ้าง ได้เลยจ้าลูก มาเปิดกันเลย 1 2 3 ว้าว มีอะไรบ้างเนี่ยลูก ใช่ค่ะคุณพ่อเรามีเสบียงอยู่รอดแล้ว มีอะไรบ้างอะ หลายวันเลยอ่ะ อุ้ยมีมาบ้าเผ็ดเกาหลีด้วย ใช่ค่ะแล้วก็มีขนมปักกี้ สงสัยลอยมาจากประเทศเกาหลีมั้งเนี่ย ฮะ ใช่ไหมลูก ค่ะ โอ้กล่องนี้มาไกลเนี่ย เจลลี่จุจิแล้วก็สาลาย โอ้โห มีสลาย มีจุนจิ ปั นี่ กกี้ โอ้ย แล้วก็มีมาม่าเผ็ดเกาหลีที่ใหญ่ที่สุดเลย เย้ มีเสบียงหลายวันเลย ใช่ค่ะคุณพ่อ รอดแล้วเราใช่ไหมลูก ใช่ค่ะคุณพ่อค่ะเมื่อไหร่จะมีคนมาช่วยล่ะคะคุณพ่อ พ่อก็ไม่รู้เหมือนกัน เอางี้ละกัน เดี๋ยวลูกรออยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวพ่อไปปีนต้นไม้ดูว่ามีเรือผ่านมาแถวนี้หรือเปล่า ค่ะ รออยู่ตรงนี้นะลูก ค่ะ พ่อไปดูมาแล้วไม่เห็นมีเรือสักลำจะทำยังไงดีลูก อ๋อคุณพ่อเราเคยดูในหนังอะเขาเขียน SOS บนพื้นนะคะแล้วเครื่องบินหรือว่าเฮลิคอปเตอร์เขาก็จะบินมาช่วยเรา ไอเดียดีมาก งั้นเราไปทำกัน ค่ะ ทำสัญลักษณ์เสร็จแล้ว นั่งรอให้คนมาช่วยตรงนี้นะลูก ค่ะคุณพ่อ